สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมาพากย์เสียงการ์ตูนกันต่อก็คือการ์ตูนเรื่องโบตันผู้สาวจอมยุ่งเหมือนเดิมนะคะ EP ที่17สับสนนอนไม่หลับยังไม่เที่ยงคืนเลยเหรอเนี่ยอะไรนะดิวน่ะเหรอเธอหมายความว่าไงที่ว่าชวนไปเที่ยวน่ะก็เมื่อ2 วันก่อนดิวมาหาที่บ้านตอนเย็นก่อนที่นายจะกลับน่ะแล้วก็ชวนไปเที่ยวข้างนอกวันอาทิตย์นี่นะวันอาทิตย์นี้น่ะขออภัยค่ะตั้งแต่2 วันก่อนแล้วเหรอเนี่ยทำไมถึงเพิ่งมาบอกล่ะก็ฉันลืมนี่นาแล้วเธอรับปากมันไปรับปากมันแล้วเหรอว่าจะไปทำไมไม่ปฏิเสธไปซะล่ะยุ่งยากจะตายก็ฉันไม่ทันได้พูดอะไรเลยเพื่อนนายก็ไปซะแล้วนะสิแล้วเจอกันนะสาวน้อยเดี๋ยวก็พอจะเดานิสัยมันได้แล้วนะงี่เง่าชะมัดเจ้าบ้านั่นวันอาทิตย์งั้นเหรอวันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้แล้วล่ะสิใช่แล้วยังจะมาทำเฉยอยู่อีกเธอออกไปข้างนอกคนเดียวไม่ได้ไม่ใช่เหรอไงอ๋อถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงชวนโยกุไปด้วยนะครับปิ๊งเขาเพิ่งส่งข้อความมาเมื่อกี้เองหมอนั่นมันชวนฉันไปด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะเท่านี้ก็ไปได้สบายหายห่วงนี่ถึงขนาดคุยแชทหากันแล้วเหรอริวเจ้าบ้านั่นคิดทำอะไรกันแน่ถ้าริวมันรู้ว่าโบตันไม่ใช่มนุษย์มันจะทำยังไงนะยากูดูสิป้าซื้อเสื้อผ้ามาฝากฉันเพียบเลยล่ะเธอเลิกเข้ามาพรวดพลาดแบบนี้สักทีเถอะหัวใจจะวายดึกดื่นป่านนี้ยังจะมาป่วนอีกนะเธอนี่สวยไหมก็ฉันเห็นห้องนายเปิดไฟอยู่นี่นาจริงสิฉันทำนี่มาให้ใหม่แล้วนะแทนฉันเห็นนายบ่นว่าอันเก่ามันใหญ่ไปเลยทำขนาดเล็กมาให้น่ะจิ๋วน่ารักแฮะว่าแต่เธอจะให้ฉันห้อยของมุ้งมิ้งอย่างนี้เนี่ยนะใส่ไปเถอะน่ะยังไงก็แอบไว้ในเสื้ออยู่แล้วนี่เธออยากไปขนาดนั้นเลยเหรอก็แง่นะสิฉันอยู่ที่บ้านคนเดียวเบื่อจะตายทำไมนายไม่อยากให้ฉันไปเหรอก็เปล่าหรอกถ้าเธอจะไปฉันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเธอหายไปเหมือนวันนั้นอีกล่ะฮิขำอะไรของเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่าถ้าไม่ออกไปนานทั้งวันก็ไม่มีปัญหาหรอกฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยเอาเถอะเข้าใจแล้วล่ะโยกุฉันมาแล้วนี่นายเป็นคนชวนแท้ๆยังกล้ามาสายอีกนะแหมโทษทีพอดีแล้วติดน่ะติดบ้าอะไรไหนนายบอกใกล้แค่นี้เดินมาก็ได้เรื่องนั้นช่างมันเถอะหน้าว่าแต่โบตันล่ะสวัสดีค่ะพี่ริวว้าดาเมจจะรุนแรงเกินไปแล้วเขาเป็นอะไรเหรอเป็นบ้าไงเอาล่ะรีบไปได้แล้วเดี๋ยวจะเย็นซะก่อนเราก่อนยังดีคนนึงอะไรนะนี่แกชวนคนอื่นมาด้วยกันเหรอนั่นมาพอดีเลยขอโทษนะที่มาสายเปิดฉากรุกเต็มกำลัง
ตอนต่อไปความกล้าดูภาพชุดเต็มตัวของโบตันในเพจนะคะจะใส่ชุดอะไรดีเนี่ยสายแล้วโอเคค่ะตอนต่อไปตอนที่18 EP 18ความกล้าโบตันเพื่อสาวจอมยุ่งนี่มันน่าโมโหชะมัดทั้งที่ฉันเป็นคนชนแท้ๆทำไมนายถึงได้เป็นคนเลือกสถานที่ล่ะฮะน่าเบื่อชะมัดฉันอยากไปสวนสนุกนะแล้วเนี่ยอะไรนายพาเรามาที่สวนสัตว์เนี่ยนะโนหูน่ะที่นี่ไม่ได้มีแต่สวนสัตว์สักหน่อยเครื่องเล่นมันก็มีเหมือนกันนั่นละนายจะถอไปทำไมไกลๆเที่ยวแถวนี้ก็พอแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะทั้งสองคนก็สนุกกันดีไม่ใช่หรอไงแค่นั้นก็พอแล้ว น่ารักจังนั่นสินะว่าแต่นี่ติดพี่ไอริสแจเลยนะเนี่ยเหมือนพี่สาวกับน้องสาวกันเลยนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่ไอริสไปดูตรงนั้นกันไปสิก็นะยายนั่นไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงคนอื่นเท่าไหร่นี่นะที่บ้านก็มีแต่ผู้ชายน่าสิงโตสุดยอดเลยว้ายโบตันไปไม่ได้นะพี่ไอริสอย่าจับตรงนั้นสิน่าอิจฉาน่าสงสารชะมัดตรงนี้วิวสวยจังโบตันเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อไม่นานมานี่ใช่ไหมจ๊ะใช่แล้วล่ะค่ะคงลำบากแย่เลยสินะแต่อย่างน้อยก็ยังมีพี่ชายอย่างโยกุคอยดูแลเนอะไม่เลยสักนิดหมอนั่นชอบข่มเหงโบตันอยู่ด้วยทั้งจูจี้ขี้บ่นขี้งกด้วยล่ะงั้นเหรอจ๊ะแต่ว่าพอได้เจอกับโยกุฉันเลยไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ยสาวๆไปดูตรงนู้นกันเถอะนี่พี่ไอริสทำไมถึงเอาแต่คุยกับโบตันของผมล่ะไปคุยกับโยกุซะมั่งเซ่อุตส่าห์มาถึงที่เลยนะฉันก็กำลังจะทำอยู่นี่ไงท่าทางเฉยชาแบบนั้นน่ะมันอะไรกันอุตส่าห์แต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้มันต้องบุกไปทำประตูแล้วข้าเข้าใจแล้วฉันจะบุกยิงประตูทำได้ไม่ได้เอาสักตั้งหนึ่งวู้พี่ไอริสสู้โยกุดูนี่สิกระต่ายน่ารักมากเลยล่ะขอโทษฮะผมไม่ค่อยถูกกับกระต่ายเท่าไหร่งั้นเหรองั้นมันไม่เป็นไรจ้ะไม่เอาหน้าพลาดครั้งเดียวเองอย่าเพิ่งท้อแท้สิไม่ไหวเลยนะพี่นี่ไม่รู้วิธีทอดสะพานเอาซะเลยทอดอะไรน่ะนี่ตาบ้าโยกุนายไม่คิดว่าฉันน่ารักบ้างหรอคนลูกโบตันพี่ดิวเป็นแบบนี้เองหรอกหรอน่ารักบ้าอะไรฟะอย่ามาแสดงเป็นฉันนะยะว่าโบตันให้พี่อธิบายก่อนนะไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจงี่เง่าชะมัดโนหูน่าเจ้าบ้าโยกุอร่อยมากเลยปริ้มโอ้โหโบตันกินเก่งมากเลยนะเนี่ยเจ๋งเป้งโยกุเป็นอะไรน่ะเฮ้ยายบ้านี่เอาคืนที่เมื่อวานได้กินนิดเดียวสินะเอาซะแน่นเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้นะเอาอะไรกันบ้างจ๊ะโบตันเอาโคล่าไม่ต้องเลยเอาน้ำเปล่าให้ยายนี่ดีครับผมเอาเอสเพรสโซ่มัคคิตะอาโต้ใส่รับวานิลา2ปั๊มเพิ่มวิปครีมราดช็อกโกแลตเองไปซื้อเองไปโอเครอแป๊บหนึ่งนะของดิวเอากาแฟโบราณไปแล้วกันเจ๋วแล้วเดี๋ยวไอริสโยกุมีอะไรเหรอผมจะมาช่วยถือนะครับจะนั่งเฉยๆก็รู้สึกไม่ค่อยดีงั้นเหรอจ๊ะขอบใจมากนะ
อยู่ตรงไหนเหรอครับบ้านพี่อยู่แถวโรงเรียนผมหมายถึงร้านขายน้ำนะฮะแล้วก็นะพี่โยกุก็ร้องลั่นบ้านเลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเห็นจังแฮะทำไมกลายเป็นคุยแต่เรื่องของโยกุละเนี่ยแต่ก็เป็นไปตามที่คิดไว้อ่ะนะสมกับมิงโบตันดูนั่นสิมีชิงช้าสวรรค์ตรงนู้นด้วยไปขึ้นกันไหมไปสิน่าสนุกจังดีเลยงั้นเราไปกันเถอะแต่พี่ไอริสกับพี่โยยังไม่กลับมาเลยเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะไปกันเถอะโบตันเดี๋ยว2 คนนั้นไหวจ้าพี่ถือไหวไหมจะตามเรามาทีหลังแหมเดี๋ยวก็แต่งหญิงขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยคนลุกหนูน่ะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ2 ตอนก็เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกจากแพรวเว็บตูนนะคะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe จ้าบาย